สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้พามาชมสวนกล้วยค่ะพอได้ฝนก็งามนะครับเพื่อนเพื่อนนี่มีอยู่หน่อยนึงแต่แล้วเราก็เรียกว่าสวนนะคะนี่ค่ะกำลังงามงามมะละกอก็ปลูกไว้ตรงข้างล่างนะโดนใบกล้วยบังก็ตัดใบทิ้งนะคะตัดใบกล้วยออกมะละกอต้นเตี้ยออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่ากล้วยเรากำลังออกปลีแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปลีกล้วยอยู่นะนั่นไงโอ้เราจะได้กินกล้วยหอมทองแล้วนะคะเพื่อนๆแต่อีกนานอยู่เนาะยังเพิ่งออกปลีนั่นน่ะเห็นแล้วต้นนี้ต้นสูงใหญ่เลยค่ะนี่เราจะได้กินกล้วยแล้วนู่นต้นนู้นก็สูงแต่ยังไม่ออกปลีสูงสูงงามค่ะเพื่อนๆดูหญ้าก็รกนะคะเพื่อนๆปากกล้วยปากกล้วยสวนกล้วยปากกล้วยงามดีค่ะงามเขียวแล้วก็มีอยู่แค่นี้แต่เราน่าจะต้องเอาไม้มาค้ำเนาะดูสูงอยู่ช่วงนี้ก็ฝนตกมีลมเนาะเราจะต้องเอาไม้มาค้ำเข้าไว้ก่อนถ้าเกิดเข้าล้มลงมาหักก็อดกินเลยเนาะนี่สวนผสมของเรามีทุกอย่างนะคะข้าวโพดตรงนี้ก็มีแอบมาจอมจอมปลูกไปทุกอย่างที่เรากินได้เนาะปลูกทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะสับปะรดรุ่นนี้ก็ยังไม่โตปีหน้าแหละถึงจะได้ออกลูกอันนี้ใช้จุกมาปลูกเนาะมาจุกมาปลูกเก็บลูกเข้าไปกินแล้วก็จุกที่อยู่ที่ลูกก็เอามาปลูกต่อค่ะโตแล้วปีนี้มะละกอยังเล็กไม่น่าจะได้ทันกินลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ออกดอกแล้วต้นยังไม่โตเท่าไหร่ออกดอกไม่น่าจะติดเนาะต้นยังเล็กเกินไปต้นยังไม่ถึงข้อมือเลยแล้วก็สูงประมาณไม่ถึงท่วมหัวนะคะแต่ก็ออกลูกแล้วดูสิมีตั้งมีแต่ดอกมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยนั่นน่ะจากสวนกล้วยก็มาหน้าร้านแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูพริกหน่อยค่ะพริกสุกแล้วค่ะเพื่อนๆพริกมีทั้งดอกอัญชันต้นเดียวกันกระถางเดียวกันค่ะไม่ใช่ต้นเดียวกันพริกก็มีดอกอัญชันก็มีค่ะดอกเล็กๆอยู่ค่ะตรงนี้เราก็จะเป็นป่าชะพลูนะคะมีแต่ชะพลูทั้งนั้นค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะชมพูก็เริ่มจะแก่นะคะดอกเต็มเลย